Depression จังหวัดเสี่ยงภัยเตรียมรับมือฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะมาพบกันในช่วงค่ำของวันพฤหัสบดีที่ 13 ตุลาคม 2565 คลิปนี้ขอพาทุกท่านมาติดตามเส้นทางของพายุ โดยทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้มีการชี้แจงและมีการคาดหมายเอาไว้แล้วว่าหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้จะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุดีเพรสชันได้และมีแนวโน้มเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามพร้อมทั้งจะส่งผลกระทบต่อบริเวณประเทศไทยในวันพรุ่งนี้ซึ่งจะมีพื้นที่ใดจังหวัดใดบ้างที่จะได้รับผลกระทบไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดพร้อมกันได้เลยค่ะขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินกดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะทางกรมอุตุนิยมวิทยายังคงประกาศแจ้งเตือนแบบต่อเนื่องสำหรับพื้นที่เสี่ยงภัยเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องได้เตรียมตัวเฝ้าระวังกับฝนตกหนักถึงหนักมากเนื่องจากในขณะนี้หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุดีเพรสชันแล้วโดยเมื่อเวลา 16 นาฬิกามีศูนย์กลางอยู่ที่ลัติจูด 13.0 องศาเหนือลองจิจูด 114.0 องศาตะวันออกมีความเร็วลมสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลางประมาณ 56 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนือเล็กน้อยด้วยความเร็วประมาณ 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพายุนี้มีแนวโน้มจะมีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนในระยะต่อไปคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางในวันที่ 14-15 ตุลาคม 2565 และจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงส่งผลให้ในช่วงวันที่ 14-15 ตุลาคม 2565 บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนเพิ่มขึ้นโดยมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มเอาไว้ด้วยจึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดซึ่งแอดมินและทีมงานจะคอยติดตามนำรายละเอียดมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบอย่างทันท่วงทีค่ะโดยจากโมเดลสภาพอากาศจะเห็นได้ว่าพายุดีเพรสชันสารนำความชื้นทำให้บริเวณประเทศเวียดนามและสปป.ลาวจะเริ่มมีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นได้ตั้งแต่ในค่ำคืนวันนี้เลยนะคะและหลังจากนั้นในวันพรุ่งนี้พายุดีเพรสชันดังกล่าวจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งในบริเวณประเทศเวียดนามในช่วงค่ำพร้อมทั้งส่งผลกระทบทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางด้านทิศตะวันออกที่จังหวัดมุกดาหารและอุบลราชธานีมีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักกระจายตัวอยู่ในบางพื้นที่หลังจากนั้นในช่วงเวลา 1 นาฬิกาของวันที่ 15 ตุลาคม 2565 พายุดังกล่าวจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งพร้อมทั้งสลายตัวแผ่กระจายมวลน้ำที่สะสมมาส่งผลกระทบทำให้บริเวณจังหวัดนครพนมสกลนครกาฬสินธุ์อำนาจเจริญยโสธรมุกดาหารและจังหวัดศรีสะเกษจะมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่หลังจากนั้นในช่วงเช้ากลุ่มฝนที่สลายตัวจากพายุดังกล่าวจะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือมากยิ่งขึ้นโดยจะเคลื่อนตัวมาจากด้านทิศตะวันตกตามกระแสลมที่พัดนำพาความชื้นเข้าสู่บริเวณประเทศไทยนั่นเองส่งผลทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักกระจายตัวอยู่ในหลายพื้นที่หลังจากนั้นกลุ่มฝนจะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือเกือบทั้งภาคอีกทั้งมวลฝนดังกล่าวจะค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณภาคเหนือตอนล่างและภาคกลางตอนบน
ส่งผลทำให้มีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ หลังจากนั้นก็จะสลายตัวลงเนื่องจากอิทธิพลของบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่แผ่เข้ามาปกคลุมอย่างต่อเนื่องดูดกลืนความชื้นทำให้บริเวณประเทศไทยมีความชื้นลดน้อยลงสำหรับในบริเวณภาคใต้ยังคงต้องเฝ้าจับตาเป็นพิเศษเนื่องจากร่องมรสุมที่เคลื่อนตัวเข้ามาพาดผ่านในบริเวณตอนกลางของภาคยังคงส่งผลทำให้บริเวณภาคใต้มีฝนตกชุกหนาแน่นกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นได้บางพื้นที่โดยจากโมเดลจะเห็นได้ว่าร่องมรสุมจะพาดผ่านอยู่ในบริเวณประเทศไทยอย่างต่อเนื่องจึงส่งผลทำให้บริเวณภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักต่อเนื่องยาวๆหลายวันจนถึงวันที่ 22 ตุลาคม 2565 ในส่วนของสถานการณ์น้ำในบริเวณประเทศไทยของเราถึงแม้ว่าปริมาณน้ำฝนที่เกิดขึ้นในบริเวณตอนบนของประเทศในช่วงนี้จะลดน้อยลงแต่ปริมาณน้ำสะสมที่อยู่ในบริเวณเขื่อนต่างๆมีค่อนข้างมากซึ่งหลายๆเขื่อนในขณะนี้ยังคงมีปริมาณน้ำเกินปริมาตรกักเก็บส่งผลทำให้พื้นที่รับน้ำท้ายเขื่อนยังต้องเฝ้าระวังและติดตามอย่างต่อเนื่องโดยรายงานของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในบริเวณจังหวัดอุทัยธานีแม่น้ำสแกกรังได้ล้นไหลเข้าท่วมสถานีขนส่งจังหวัดอุทัยธานีทำให้น้ำท่วมสูงรถไม่สามารถสัญจรได้นอกจากนี้ยังมีรายงานอีกว่าในบริเวณจังหวัดมหาสารคามมีน้ำล้นเข้าท่วมบ้านเรือนของพ่อแม่พี่น้อง4อำเภอได้แก่บริเวณอำเภอโกสุมพิสัยอำเภอกันทรวิชัยอำเภอเมืองและอำเภอเชียงยืนส่งผลทำให้พ่อแม่พี่น้องได้รับผลกระทบ 10,020 ครัวเรือนรวมไปถึงจังหวัดนครปฐมมีน้ำทะเลหนุนสูงทำให้แม่น้ำท่าจีนระดับน้ำเริ่มเพิ่มสูงขึ้นส่งผลทำให้น้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมทางสัญจรในบริเวณถนนบรมราชชนนีทำให้รถที่สัญจรไปมาเดินทางด้วยความยากลำบากจึงขอแจ้งข่าวนี้ให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบในจุดนี้เอาไว้ด้วยซึ่งในขณะนี้ไม่ว่าจะมองไปทางไหนในเขตลุ่มน้ำต่างๆก็ล้วนแล้วแต่มีน้ำล้นไม่ว่าจะเป็นบริเวณท้ายเขื่อนหรือเหนือเขื่อนก็ตามแอดมินและทีมงานจึงขอส่งกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านผ่านพ้นอุปสรรคนี้ไปได้ด้วยดีพร้อมทั้งขอให้สถานการณ์น้ำกลับเข้าสู่สภาวะปกติโดยไวจึงขอแจ้งข่าวนี้ให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบเอาไว้ล่วงหน้าเพื่อเป็นแนวทางในการเตรียมตัวรับมือกับสภาพอากาศและพายุที่จะเกิดขึ้นส่วนบริเวณภาคใต้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องติดตามข่าวสารจากกรมอุตุนิยมวิทยาและหน่วยงานราชการเพื่อจะได้เตรียมตัวรับมือกับสภาพอากาศที่ยังคงมีความเปลี่ยนแปลงและแปรปรวนอยู่ทุกวันพร้อมกันนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วยและแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิปซึ่งก่อนจะจบคลิปไปขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดถูกใจกดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใดสภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นเช่นไรกันบ้างแอดมินรออ่านอยู่นะคะซึ่งแอดมินต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและร่วมรับชมคลิปของเราและพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ